ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านริมเลหาดบางแสนนะคะภายในห้องพักก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะมีเตียงนอนนะคะมีโต๊ะเครื่องแป้งทีวีตู้เย็นนะคะแล้วก็มีเตียงเสริมมีโซฟาให้ด้วยนะคะและภายในห้องนะคะก็มี Wi-Fi ด้วยค่ะพร้อมทั้งมี Netflix ให้ด้วยนะคะมาดูโซนห้องน้ำกันบ้างห้องน้ำนะคะก็จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะมีโถสุขภัณฑ์นะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะแล้วโซนนี้นะคะเราสามารถมองเห็นวิวหาดบางแสนได้จากเตียงนอนเลยนะคะทุกคนเพราะว่าห้องเราเนี่ยเป็นห้องสูงสุดนะคะมีระเบียงด้านนอกด้วยค่ะสามารถนั่งทำงานหรือนั่งกินข้าวได้นะคะหรือว่าใครจะมาถ่ายรูปสวยๆในตอนเย็นก็สามารถทำได้เหมือนกัน